รรมดาจะไป5 4 3 2 เห็นบอกพี่ทำที่พักด้วยพักสองมาที่พักที่หน้าตาเนี่ยเป็นเรืออย่างเงี้ยแหละบ้านพัก ครับก็เอาเรือเอ็นจุนหรือว่าแถวสมุทรสาครนี่เขาจะใช้เป็นเรือนะครับเอามาทำเป็นบ้านครับ แล้วอย่างนี้คือตอนนี้มีประมาณ ตอนนี้ที่เป็นเรือก็มีอยู่3 ลำนะครับแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ1 หลังแล้วก็บ้าน2 ชั้น เมื่อวันหยุดเขามาพักผ่อนเนี่ย ครับผมขึ้นมาพักผ่อนนะ เปิดทุกวัน เปิดทุกวันครับ ถ้าทุกวัน ครับ เมื่อกี้ผมสอบถามไปพอแล้วพี่ ว่า ว่าราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านอยู่วัดพระธาตุนรสิงห์ จะอยู่ใกล้ เกือบเบื่อ ก็ที่เก็บนอนบ้านหรือว่าบ้านโดนตัดไฟก็จะมานอนที่นี่อย่างนี้คือเท่าไหร่อะพี่ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ 1,000 บาทครับถ้าเป็นวัน ทั้งหลังเอาไปเลยทั้งล ครับผมครับ ำถ้าศุกร์เสาร์นี่คือ 1,200ครับ ต่างกัน200นะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับไม่ใช่หรอกก็เป็นราคาแบบวันเสาร์อาทิตย์ว่าใช่ไหมแล้วอย่างนี้ผมถามพี่นิดนึงว่าในอาหารเนี่ยนอกจากอาหารทะเลแล้วเนี่ยหลายอย่าง ครับก็มีทั่วไปก็มีครับยำวุ้นเส้นอะไรก็มีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาตกปลาที่บอกพี่อย่างเงี้ยหน้าปลาตัวโตว่า ได้ครับชั่งน้ำหนักแล้วก็ครอบครัวท ให้ตกเองด้วยป่ะครับ ำตกเอง ก็คือถ้าเกิดอยากไปตกเองเป็นที่ทีบลงไป อยากสนุกก็ตกเองครับ นี่อร่อยนะอร่อยกินเลยฮะกินที่น้องๆ รถถามชอบจานไหนเอง พร้อมครับพี่บอสไป5 4 3 2 อยากกินที่พักแบบ ผมกำลังงุ่นง่านอยู่กับ กุ้ง พี่กุ้งอยู่นี่เลยครับ กุ้งกุลาและคุณวิทย์นะฮะเล่นกุ้งแม่น้ำอยู่สองค อ่ น า นี้ ไม่รู้เป็นอะไรกับน้องกุ้งนะ ผมชอบปลาครับผมคุณชอบทานปลาอยู่แล้วครับปลาคงที่อร่อย ปลาพงทอดน้ำปลา ครับผม แล้วพี่โบ๊ทครับ พี่ต้องเป็นแกงส้มนะปลาดุกทะเลนะครับเพราะว่าทางแกงเห็นที่เป็นทะเลอยู่แล้วนะครับนะฮะพี่ออมฝากอะไรถึงร้านบ้านเคียงเงินหน่อยพี่คนดูทางบ้านอยากจะมาอยากอะไรเงี้ยพี่ต้องแนะนำนิดนึงว่าจากกรุงเทพมาตรงไหนไกลยังไงต้องแบบ ครับจากกรุงเทพมานะครับวิ่งถนนพระราม 2 มานะครับตรงกิโลเมตรที่54นะครับทางเข้าจะอยู่ซ้ายมือเป็นทางเข้าเดียวกับค่ายลูกเสือที่พักผ่อน ก็สุดยอด ตรงเข้ามาสุดจะมีป้ายตรงสะพานลอยแล้วเลี้ยวขวา สะพานข้ามคลองไม่มีสะพานลอย ครับ ลงสะพานมาถ้าเลยสะพานไปก็เข้านาเกลือข้างหลังมันเล ไม่ ย ได้มุกด้วยนะผิดจริง แล้ว2 คนนี้เห็นบอกว่ามีงาน ครับ ยังไงโปรโมทนะโปรโมท ครับจะมีคอนเสิร์ตครับพี่รบกวนเชิญคุณพี่ไปดูได้เลยนะครับกับคอนเสิร์ต The Winner Project ครับวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ครับผมที่ Impact Arena เมืองทองธานี โอ้ ก็คือรวม AF ทุกรุ่นเลยนะ เป็นการรวมแชมป์6แชมป์ครับ 6แชมป์ ใช่ครับ เสือคุณวิทย์นี่ AF1 ใช่ครับ คุณตุ้ย AF3 ใช่ครับ ของผมเป็น AF7 ครับกำลังจะมาแล้วทำเป็นศูนย์ครับพี่ ซีซั่นนี้นะครับผม ก็เป็นการรวมตัวของ 6 แชมป์นะครับ เป็นคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าโปรเจกต์ใหญ่ในปีนี้ของทูแฟนเชียเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็จัดที่แพลตฟอร์มหน้านะครับ จองบัตรที่ v-booking.com นะครับ ครับ นี่นะฮะต คือ อน ไม่ นี้ คิดจะช่วยเพื่อนช่วยอะไรอย่างนี้ เมื่อกี้พูดไปแล้วไงพูดเรียน ความพิเศษพี่จะมีเกส อ๋อ เกสท่าน เกสก็คือเสื้อผ้า เกสวลินทร์ช่อง 3 นี่จะบ้าเลยไงครับ เกสที่เข้ามาร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตเรานะฮะก็จะมีเกสทั้งในค่ายและก็นอกค่าย แขกรับเชิญมากมายเพื่อนกัน อา เถ ทิ อะ เช่น ยกตัวอย่าง พี่แมวจิรศักดิ์ วู้ คุณสุวรรณเนี่ยนะครับเอวิสเมืองไทยเนี่ย ไม่ใช่ครับพี่แมวจิรศักดิ์ปางพุ่ม ฮะ ครับแล้วก็พี่นัทมิเรีย อะไรนะสิงห์เหนือเสือใต้ เสือใต้สิงห์เหนืออย่างเดียวเสือใต้ไม่มา ไม่มา มาสิงห์เหนืออย่างเดียว ถ้าอย่างอารมณ์อย่างวิลลี่คือชอบแนวไหน คือผมฟังเพลงทุกแนวแต่จริงๆแล้วผมชอบฟังงานดีมากกว่าใช่ดูชิลแบบมีเต้นบ้างอะไรบ้าง ชัวร์อย่างนี้ แล้วก็เป็นฟิลนี้พี่ฟิลนี้ แต่ว่าคาแรคเตอร์ไม่ให้เป็น R&B ต้องเป็นอะไรฮะ แนวแบบนี้ต้องเป็นแบบแนวแบบแรปเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ R&B ก็ต้องแบบหวานซึ้งเลย ฟังไป ผมนี่พี่แมวจิรศักดิ์สักขนาดนั้นก็ต้องเป็นตลาดร้องเลยครับผม ว่าเพลงของผู้ในซิงเกิลนี้พี่แมวเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับ ครับ ซิงเกิลนี้ครับดูเนื้อโปรเจกต์ เป็นโปรดิวเซอร์ให้แล้วก็ดึงมาเป็นแขกรับเชิญด้วย ใช่แต่เชิญไม่ใช่ครับ
เรายังบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นแบบของใคร อ่า พี่แมวคงไม่ได้มาปีกับพี่ตุ้ยหรอกมั้ง พี่แมวอาจจะเต้นแรปโชว์บนเว อ่า ที กับผมก็ได้ใครจะรู้อันนี้ใช่ไหม ร้อง นี่ เพลงลูกทุ่งไม่ได้ใครไปดู ใช่ไหม อันนี้ก็ไปดูกันวันที่22 พฤษภาคม ใช่ครับ ครับ ใช่ไหม ผม ฮะก็คื ใช่ อ ครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ เอาละครับวันนี้ก็จริงๆว่าต้องขอบคุณทั้งคุณตุ้ยทั้งคุณวิทย์เลยนะฮะขอบคุณพี่ป๋องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ว่าให้เรามาเที่ยวร้านบ้านเคียงเรือที่จังหวัดสมุทรสาครเรียนท่านผู้ชมมาจากถนนพระราม2ฮะกิโลเมตรที่ 50นะฮะจังหวัดสมุทรสาครบ้านเคียงเรือทางเข้าเดียวกับค่ายลูกเสือที่มังกรรัชสีโชติเข้ามานิดเดียวฮะก็ได้เห็นเลยว่าเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์เรือเป็นศูนย์การเรียนรู้ เป็นเรื่องของบ่อตกปลาพักผ่อนหย่อนใจร้านอาหารอร่อยๆแล้วก็ที่พักสบายๆนะครับวันนี้เราทั้งหมดนะฮะทั้ง4คนก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับรายการนี้นะ108 ชั่วโมงสัปดาห์หน้าผมจะไปทำอะไรพาใครไปที่ไหนนั้นเนี่ยผมต้องเก็บเงียบไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเบรกโฆษณาสักครู่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวกลับมากับรายการนี้ฮะ108 ชั่วโมงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมาถึงเดี๋ยวให้ได้แจกบัตร อ้าวมีหลักด้วยเหรอเนี่ย แจกบัตรในรายการคือ5 รางวัล2 ที่นั่งนะครับ ไปบินไปกับญี่ปุ่น ไม่ใช่ครับเป็นคอนเสิร์ตของเราครับผมโทรมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ผมมีไฟไม่กลับ โทรตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณร้านแล้วก็โอ้ใครยานยนต์ ขอไม่กินเลยอะ เอาเลย ไอ้กอมบอกแล้วอาหารทีมงานน่ะสั่งเอาหรือเปล่า อะไรนะ อาหารทีมงาน เนี่ยกี่อย่างน่าจะมี ขอบ ข้าว คุณร้านแล้วก็ใครยานยนต์ จะเดี๋ยวทีมงานต้องถ่ายเดี๋ยวจะ